อเอาเต็มเลย พอใส่ โอ้โหพอโอ้ดีอีกหลายเนี่ยนะที่4 รอบเองข้าวเด็กดีเขาขายทำพันเนี่ยต่อจริงๆเดี๋ยวทำโตเนื้อได้เนื้อผมก็เปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วหอมอ่ะไม่เอาไหมไม่เอาข้าวอะไรผมว่าจะเป็นพวงข้าว47 พวงทำไมพวงจะเอาเป็นข้าว7 พวง47 พวงมันเป็นพันธุ์ใหม่ไงก็ไม่รู้แต่ว่าจะเล่นแบบนั้นข้าวหอมไม่ได้ประมาณเนี่ยเช็คแล้วได้ประมาณไม่ถึง40 ถังประมาณ30 กว่าได้40นั่นเองไม่ไหวหรือทำไปนี้ทุกปีได้แบบนี้ทุกปีเมื่อก่อนยังไม่ได้70ทำข้าวพันธุ์อื่นอ่ะพอมาทำพันธุ์นี้ได้กี่ตันได้8 ตันกว่าเนี่ยต้อง18 ไร่โอ้โหนี่มันไม่ดี18 ไร่มันไม่ดินไม่ดีหนอนมันกินแล้วเราข้าวไงเราไม่ได้หวานนี่ไม่ได้กินยาคุมยากินไปประชุมก็ไม่ได้กินไม่ได้เนื้อเนี่ยยังได้เนื้อยังมีลูกได้ถ้ามันพันนี้ดีกว่าแล้วนี่ด้วยนะ